ไหนคะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรคะของเล่นมันคืออะไรคะของเล่นเตาแก๊สคิทเช่นเซ็ตใช่ไหมอ่ะใช่ไหมไหนหนูลองเปิดสิคะมันเป็นยังไงหน้ามาดูเทว้าวไหนให้ดูหน่อยนะคะไหนจะมีเนื้อมีไก่มีลูกชิ้นนะคะโอ้โหเยอะมากๆว้าวไก่ตัวใหญ่มากไหนแกะนี่แกะไหนลองแกะสิคะนี่ทางนี้แกะทางนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะแกะตรงนี้ค่ะอันนี้เตาค่ะนี่เตาไฟนะคะเดี๋ยวแกะให้นะคะไหนนะคะเสร็จหรือยังคิทเช่นเซ็ตนะคะว้าวไหนดินาขอลูกชิ้นปิ้งหน่อยค่ะเด็กๆอันไหนคะลูกชิ้นปิ้งโอ้ไก่ย่างก็น่าทานค่ะดินาค่ะอยากกินเนื้อนะคะเนื้อบีฟนะคะโอเคค่ะครับขอบคุณครับอันนี้คืออะไรคะอันนั้นโอเคนี่นะคะอันนี้คือลูกชิ้นอะไรเนี่ยเหมือนหมูยออุบลนะคะโอเคขอบคุณครับว้าวไข่เป็นลูกชิ้นแล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่ด้วยเลิศมากค่ะเดี๋ยววันนี้ไปเอาจานให้นะคะแป๊บนึงค่ะณทัศน์ครับขอไก่ย่าง1 จานครับไก่ย่างนะครับเสร็จแล้วเหรอคะโอ้โหร้อนไหมคะร้อนค่ะใส่จานอันนี้ก็ได้นะจานอะไรค่ะจานโอ้ฮอตโอเคว้าวเป่าโอเคเดี๋ยววันนี้เป่าค่ะอันนี้เป็นไก่ย่างของณทัศน์นะคะสีว้าวไก่ตกสีเหลืองมากน่าทานมากค่ะอันนี้ลูกชิ้นปิ้งของพี่ลินดานะคะมันไหม้หรือเปล่าคะเนี่ยลินดามันดำมันไหม้หรือเปล่าไม่มันเป็นลูกชิ้นดำๆกินได้ค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวมามีกินให้หมดเลยกินหยิบกินยำลูกชิ้นนะคะยำปลาโอเคไข่นะคะโอเคเด็กๆวันนี้อยากกินน้ำจังเลยค่ะขอซื้อน้ำ1 แก้วค่ะน้ำ1 แก้วโอเคขอบคุณค่ะโอ้กินเป๊ปซี่ดีกว่าว้ายชื่นใจเก็บค่ะอันนี้อะไรครับโอ้ปลาหมึกย่างเหรอโอ้ยำอันนี้อะไรครับไส้กรอกซอสเซจโอเคเอาไปเก็บครับทีนี้ของพี่ลินดามีอะไรเอ่ยโอ้โหตกหมดเลยแล้วอย่างนี้จะกินได้เหรอคะไหนคะโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเห็ดย่างนะคะของน้องณทัศน์ค่ะยำโอเคค่ะเด็กๆบ๊ายบายก่อนแมงโก้ค่ะแมงโก้ไหนน้ำแมงโก้โอ้น้ำแมงโก้จริงๆด้วยนี่แมงโก้ใช่ไหมมีว่ามันเหมือนออเรนจ์มากกว่านะอ
อ๋อแมงโก้โอเค เห็นแล้วมันเป็นรูปมะม่วงนะคะ พี่ลินดาบอกน้ำแมงโก้โอเค อันนี้เป็นน้ำ อันนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้ โชเมโตโอเค อันนี้เหรอคะ ข้าวโพด ข้าวโพดภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ ข้อน corn โอเค อันนี้เรียกไข่ ไข่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ เอ๊ะ egg อันนี้คืออะไร เห็ดค่ะ mushroom เอาอันไหนอีก เอาอันนี้ไหม อันนั้นคืออะไรคะ กินลูกชิ้นเหมือนกันสีขาวขาว โอเคค่ะ สีขาวภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ ที่เรียกอะไรอ่ะอืมอันนี้คืออะไร อันนั้นไก่ย่างค่ะ ปีกไก่ย่างใช่ไหมคะ เว้ยเว้ย ครับโอของน้องย่างเนื้อใช่ไหม beef beef โอเคใส่ซอสได้วยลูก โอเค ค่ะอาชา ซอส โอเคค่ะ แต่ดำบิ้งช้าแบบนั้นก็ได้จ้ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะอันชิ้นใหญ่มากค่ะ ชิ้นใหญ่มาก ขายเท่าไหร่คะ ชิ้นใหญ่ ใช่10 บาทค่ะ 10 บาท โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้แบบนี้ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ได้แล้วยังไม่หมดเดี๋ยวเติมอันนี้เหมือนกันเดี๋ยว อยากกินข้าวโพดย่างด้วยอะค่ะ โอเครีบอันนี้ไปด้วยนะรีบไข่มันนะเอามาให้กินหมด ไหน นะ คะ กิน โอ้แล้วมามีจะกินหมดไหมคะเนี่ย ว้าว หมดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมามีจะกินให้หมดนะคะ บ้าตากินข้าวโพดหนา กินข้าวโพดย่างนะคะ มาพี่ลินดาแล้วพี่ลินดาบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อแล้วป่ะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย ร้านนี้ยังไม่ปิดร้านนู้นจะปิด โอเค เดี๋ยวทำได้นะ ค่ะมาเดี๋ยวปล่อยให้พี่ลินดากับน้องนภัสเล่นก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ โอ้